พระพุทธบาทสูงค่าเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ฐานผลิตอุตสาหกรรมเกษตรนำล้ำแหล่งเที่ยวหนึ่งเดียวกะหรี่ปั๊บนงดีประเพณีตักบาตรดอกไม้งามเหลืองอลามทุ่งทานตะวันลือลั่นเมืองชุมทางคำขวัญประจำจังหวัดสระบุรีนะคะคำเตือนคลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อนำเสนอข้อมูลแนวทางสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะคะสวัสดีไปยังพี่น้องปองป่ายสุผู้สุคนค่ะที่แวะมาชมแนวทางกับช่องแม่มอนลันลาซ่อมผ้าพารวยนะคะคลิปนี้นะคะก็จะขออนุญาตเนาะค่ะจูงมืออันสูงเกียรติของท่านนะคะไปพบกับข้อมูลแนวทางนะคะสำหรับเลขประจำจังหวัดสระบุรีเนาะค่ะเนื่องจากว่าเราจะไปสัญจรกันที่สระบุรีนะคะเรามาสู้สัญจรไปด้วยกันค่ะท่านผู้ชมเริ่มกันที่แนวทางนี้นะคะหวยสัญจรงวดนี้ออกที่จังหวัดสระบุรีผู้ว่านะคะอายุ59ปีค่ะเป็นคนที่51ของจังหวัดนะคะทะเบียนรถท่านค่ะ11นะคะท่านผู้ชมรหัสจังหวัดก็คือเริ่มต้นขึ้นต้นด้วย18แล้วก็000นะคะ123นะคะเป็นสถานที่ออกรางวัลเนาะค่ะลำดับอำเภอมี13อำเภอค่ะท่านผู้ชม111ตำบลนะคะก็คือ111ตำบลนะคะรหัสจังหวัดคือ036เปิดเลขสัญจรสระบุรีนะคะจับจ้องเลขเบิ้ลเรียงแล้วก็หามนะคะในงวดวันที่1กันยายนนี้ค่ะชุดนี้นะคะก็จะเป็นชุดตัวเลขที่ลงท้ายนะคะเกี่ยวกับความสำคัญต่างๆเนาะค่ะคันพี่น้องอยากรู้ว่าอะไรสำคัญบ้างก็ขยายดูเนาะค่ะแคปไปขยายดูแต่ที่จะเอามาให้ดูก็คือ56 39 17 19นี่นะคะท่านผู้ชมส่วนชุดตรงนี้นะคะจะเป็นความยาวของสะพานนะคะและก็ก่อสร้างถนนฝั่งนี้ยาวประมาณเท่าไหร่เนาะค่ะพี่น้องเนาะตัวเลขที่น่าสนใจก็จะเป็น670นะคะแล้วก็250ค่ะท่านผู้ชมและค่าก่อสร้างนะคะแม่มอนไปสะดุดตาเนาะค่ะ274ค่ะพี่น้องแต่บอรู้ว่าจะมาหรือเปล่านะคะส่วนชุดนี้นะคะเป็นแนวทางนะคะเลขรางวัลที่1ที่เขาเอาออกมาให้ดูเนาะค่ะเป็นตาประทับของกรมทางหลวงชนบทเนาะค่ะพี่น้องเนาะ164022นะคะไปหาดึงลอตเตอรี่กันค่ะพี่น้องสัญจรปีนี้สัญจรครั้งที่3แล้วเนาะค่ะเลขเบิ้ลก็จะออกมาเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับปีนี้พี่น้องจะเบิ้ลอีกหรือเปล่านะคะเราลุ้นกันเนาะค่ะและ022เมื่อกี้ก็มาตรงกับวันที่เปิดใช้งานนะคะสะพานรัตนมันคาเนาะค่ะพี่น้องเนาะเปิดใช้งานวันที่22กุมภาพันธ์2565นะคะความยาว670เมตรนั่นแหละค่ะพี่น้องและก็ตัวเลขก็คือ565มาจากพศนะคะ670ก็คือความยาวของสะพานเนาะค่ะ22ก็มาจากวันที่ค่ะพี่น้องมาต่อกันที่แนวทางชุดคำนวณของน้าอ้วนบ้างนะคะวันที่1เดือน9 66ค่ะ06 05 04 03 17 16 15 14 706 617 117นะคะสำหรับแนวทางของน้าอ้วนบอกว่าไม่ต้องรอนานนะคะตัดเน้นๆให้เลยค่ะวันที่1เดือน9นี้ตัดให้ที่706 617นะคะ06แล้วก็7017แล้วก็61ค่ะพี่น้องคือว่านะคะท่านผู้ชม706ก็ตรงกับแนวทางความยาวของสะพานใช่ไหมคะ670เนาะค่ะ
ต่อกันที่แนวทางของแอดสุภาวดีนะคะเป็นแนวทางแบ่งปันจ้าเพื่อนๆ10ล่างงวดที่ผ่านมานะคะเข้าที่ให้8กับ2เนาะค่ะมาบนนะคะท่านผู้ชมเน้นล่างกันบนไว้ค่ะพี่น้องงวดนี้นะคะล่างมา1ตัวเพื่อนว่าเนาะค่ะ0และ1นะคะต่อกันที่แนวทางไม่พูดเยอะเจ็บคอนะคะงวดที่ผ่านมานะคะมี8 2 7เด้อค่ะพี่น้องสุดปังนะคะสำหรับแนวทางนี้มาดูกันที่งวดใหม่นะคะ1เดือน9 66นะคะ07เนาะค่ะสำหรับชุด2ตัวเน้นนะคะวิ่งรูดที่0กับ7นั่นเองค่ะพี่น้อง03 06 08 7376แล้วก็78นะคะชุด3ตัว307 807 906และ378นะคะชุดเบิ้ลค่ะ007788เลขวินนะคะ078369ค่ะพี่น้องมาดูกันที่แนวทางชุดงบน้อยนะคะของแอดเป็นไทยแทนไทยนะคะท่านผู้ชมซึ่งค่ะไทยงบน้อย1กันยายน66นี้นะคะ275นะคะอย่าลืมกระจายตัวนะคะ2725แล้วก็75ด้วยเนาะค่ะพี่น้องเนาะล่างนะคะ04ค่ะพี่น้อง275นะคะแม่มอนเอามาให้เบิ่งเพราะว่าตรงกับความเลขความฟันของน้องที่ทำงานเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพิ่นฟันตั้งแต่งวดที่แล้วเนาะค่ะฝันว่ามีญาติเพิ่นเนาะค่ะที่เสียไปนะคะบอกว่าให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่นะคะเพิ่นบอก6โตพุ่นนะคะพี่น้องแต่ว่าเลขท้ายคือ752เนาะค่ะฝากไว้พิจารณางวดที่ผ่านมาบ่มากค่ะบางทีอาจจะมางวดนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะแม่มอนว่าคลิปนี้แม่มอนจะฝากไว้ประมาณเท่านี้ค่ะขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์ที่เอื้อเฟื้อข้อมูลแนวทางค่ะขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังผิดพลาดประการใดแม่มอนกราบขออภัยมาณที่นี้ค่ะโดยเฉพาะค่ะพี่น้องชาวจังหวัดสระบุรีเนาะค่ะหากว่าแม่มอนพูดผิดตามที่ข้อมูลเพิ่นว่ามาจังไดค่ะขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะรู้เท่าไม่ถึงการเนาะค่ะพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี